กศน.ตำบลหนองบักฝ้ายตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลหนองบักฝ้ายอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวัฒนานคร สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสระแก้วมีผู้อำนวยการในการขับเคลื่อนภารกิจงานที่หลากหลายตามกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ภายใต้การบริหารงานของนายนราธิป กมลริมสกุลผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวัฒนานครมีบุคลากรดังนี้ 1. นางสมนึกสุอางควาทินครูชำนาญการเป็นหัวหน้าผู้ประสานงานในตำบลหนองหวักฝ้าย 2. นางนาริรัตน์นวลเท่าครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนเป็นผู้ประสานงานในตำบลหนองหวักฝ้ายและนางสาวยานินสิงห์ขอนครูกศน.ตำบลหนองหวักฝ้ายสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวยานินสิงห์ขอนครูกศน.ตำบลหนองบักฝ้ายขอรายงานผลการดำเนินงานกศน.ตำบลหนองบักฝ้ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2561 ดังนี้โครงการจัดการศึกษานอกระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 กศน.ตำบลหนองบักฝ้ายได้จัดการศึกษาให้กับกลุ่มเป้าหมายในชุมชนของตำบลหนองบักฝ้ายดังนี้ 1. การศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน 15 คน 2. การศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 29 คน 3. การศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 33 คน รวมทั้งสิ้น 73 คน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นการจัดการเรียนรู้เสริมสร้างความรู้ความสามารถของรายบุคคลเพื่อให้จัดการศึกษากับตนเองและสิ่งแวดล้อมให้มีความสุขตามสภาพและบูรณาการการเรียนในชีวิตประจำวันเข้าด้วยกันเสริมสร้างความสามารถพัฒนาความรู้ด้านต่างๆเป็นอย่างดีโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เท่าทันยาเสพติดในวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2561 ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว มีผู้เข้าร่วม 15 คน เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมโครงการอบรมอาสายุวกาชาตินอกโรงเรียนกศน.อำเภอวัฒนานคร ณ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 12 อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ในวันที่ 20-22 มิถุนายน พุทธศักราช 2561 มีผู้เข้าร่วม 8 คน โครงการอบรมสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 ถึงวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2561 ณ กองพันทหารราบ โรงเรียนในร้อยจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จังหวัดนครนายก มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 9 คน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสอนเสริม รายวิชาภาษาไทยจำนวน 12 ชั่วโมง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ กศน.ตำบลหนองบักฝ้าย หมู่ที่ 5 ตำบลหนองบักฝ้าย อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ในวันที่ 7-8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 จัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำอย่างยั่งยืนโดยให้ความสำคัญกับการศึกษาด้านอาชีพเพื่อการมีงานทำประเภทช่างพื้นฐานและกลุ่มสนใจดังนี้ สดสวยใสกระจ่าง 1. หลักสูตรช่างไม้จำนวน1กลุ่ม50ชั่วโมงรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพดำเนินการระหว่างวันที่3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 ถึงวันที่16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 ณ กศน.ตำบลหนองบักฝ้าย หมู่ที่ 5 ตำบลหนองบักฝ้าย อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว กลุ่มเป้าหมาย 11 คน ผลจำนวน 15 คน เพ
ราะท่านทำเพื่อคนไทย 2. หลักสูตรการจับจีบผ้าจำนวน 30 ชั่วโมง รูปแบบกลุ่มสนใจดำเนินการระหว่างวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2561 ถึงวันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 ณ ศาลากลางบ้านโคกสว่าง หมู่ 2 ตำบลหนองบักฝ้าย อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว กลุ่มเป้าหมาย 10 คน จำนวน 15 คน 3. หลักสูตรการทำบายสีจำนวน 30 ชั่วโมง รูปแบบกลุ่มสนใจดำเนินระหว่างวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2561 ถึงวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 ณ ศาลากลางบ้านภักดีแผ่นดิน หมู่ 8 ตำบลหนองบักฝ้าย อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว กลุ่มเป้าหมาย 10 คน ผลจำนวน 15 คน ไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โดยจัดกิจกรรมดังนี้ โครงการกฎหมายน่ารู้กับพรบคอมพิวเตอร์ให้กับประชาชนตำบลหนองบักฝ้าย ในวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 ณ ที่ทำการกองทุนหมู่บ้าน หมู่ 4 ตำบลช่องกลุ่ม อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เป้าหมายจำนวน 25 คน ผลจำนวน 28 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โดยจัดกิจกรรมดังนี้ โครงการพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยให้กับประชาชนตำบลหนองบักฝ้าย ในวันที่ 25-26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 ตำบลช่องกลุ่ม อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เป้าหมายจำนวน 17 คน ผลจำนวน 25 คน ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอ จัดการศึกษาเพื่อเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดังนี้ ทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ โครงการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ให้กับประชาชนตำบลหนองหมักฝ้าย ในวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 ณ แหล่งเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ หมู่ที่ 3 ตำบลหนองบักฝ้าย อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เป้าหมายจำนวน 8 คน ผลจำนวน 20 คน กศน.อำเภอวัฒนานคร ได้มีการจัดตั้งแหล่งเรียนรู้ในตำบลหนองบักฝ้าย ให้มีบ้านหนังสือชุมชน กศน.ตำบลหนองบักฝ้าย มีบ้านหนังสือชุมชนตำบลหนองบักฝ้าย ทั้งหมด 2 แห่งได้แก่ บ้านหนังสือชุมชนบ้านนางโสภาอุ่มจิต หมู่ที่ 3 ตำบลหนองบักฝ้าย อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองบักฝ้ายได้รับความรู้ข่าวสารต่างๆจากการอ่าน การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตำบลหนองบักฝ้าย ศูนย์ดิจิทัลชุมชนตำบลหนองบักฝ้าย ได้มีการจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้กับประชาชนตำบลหนองบักฝ้าย มีการจัดกิจกรรมจำนวน 2 หลักสูตรดังนี้ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลสู่ชุมชนรุ่นที่ 1 หลักสูตรดิจิทัลลิเทอรี่ระหว่างวันที่ 13-15 มิถุนายน พุทธศักราช 2561 ณ ห้องประชุมอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เป้าหมายจำนวน 16 คน เพราะท่านทำเพื่อคนไทย 2. โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลสู่ชุมชนรุ่นที่ 2 หลักสูตรอีคอมเมิร์ซระหว่างวันที่ 26-28 มิถุนายน พุทธศักราช 2561 ณ ห้องประชุมอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ที่แผ่นดินนี้มีราชาผู้ทรงธรรม งานภาคีเครือข่ายและงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย วิทยากรทีมขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศตามโครงการไทยนิยมยั่งยืนในระดับตำบลในหัวข้อรู้เท่าทันเทคโนโลยี วิทยากรทีมขับเคลื่อนการรับรู้การใช้ประโยชน์จากการใช้อินเทอร์เน็ต
จำนวน 3 หมู่บ้าน โดยให้ความรู้ในหัวข้อการใช้แอปพลิเคชันในเรื่องต่างๆ ออกหน่วยบริการโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ณศาลากลางบ้านท่าช้างอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว ผู้ทรง